ยูนิฟอร์มโรงเรียนนะบางคนก็เอาไปตัดเย็บอะไรเพิ่มให้มันแบบว่าดูเก๋ขึ้นเดฟขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้เราไปไหว้ครูฝรั่งเลยแล้วครูฝรั่งก็จะตกใจมากว่าทำไมเด็กจะทำอะไรเด็กจะลงไปกราบฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนสัญชาติเลยเพื่อที่จะเข้าไปเรียนที่นั่นวันนี้ฉันถือกระเป๋าใหม่มานะเธอสังเกตหรือยังจริงเหรอสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังคลาสนะครับวิดีโอที่จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนอกคลาสเรียนส่วนผสมสกินแคร์นะครับวันนี้เนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าเป็นคลิปแรกที่มีทีมโปรดักชั่นยิ่งใหญ่สุดๆเลยนะครับช่องเราพัฒนาแล้วคลิปแรกนะครับเดี๋ยววันนี้อิงจะพาเพื่อนๆทุกคนมาสำรวจห้องที่อิงเก็บแฟ้มทั้งหมดเกี่ยวกับการศึกษาของอิงนะครับตั้งแต่แบบว่าเริ่ม Kindergarten ป .1 ไปจนถึง Middle School High School แล้วก็จบมหาลัยเลยนะครับเข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยพาเพื่อนๆทุกคนไปทัวร์มหาลัยอิงมาแล้วนะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วแหละว่าอิงไปเรียนจบอะไรมาคณะอะไรมานะครับแต่เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่ต้นกำเนิดชีวิตของอิงเลยนะครับมาดูซิว่าในแต่ละช่วงวัยเนี่ยอิงมีบทเรียนอะไรบ้างมีวีรกรรมอะไรแบบว่าเด็ดๆบ้างไหมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังหมดเลยคือมีทางของคุณอิงแล้วก็ของพี่ชายใช่คือหม่าม้าเป็นคนที่เก็บรายละเอียดทุกอย่างของชีวิตอิงกับพี่ชายเอาไว้นะครับคืออันนี้คือจะเป็นของอิงทั้งหมดเลยตรงนี้เห็นได้ว่าเริ่มตั้งแต่ first year ปี 1996ก็คือปีที่เกิดเลยแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ pre-K KG เกรด1 2 3 4 5ไปจนถึง12นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือมหาลัยแล้วก็จริงๆเพิ่งรู้เมื่อวานว่าหม่าม้าก็เก็บปีที่แล้วเหมือนกันคือเก็บกระทั่งแบบว่าชีวิตปัจจุบันก็ยังเก็บไว้นะครับเป็นเรคคอร์ดชีวิตของอิงนะครับเดี๋ยวจะเอาอันนี้ลงไปข้างล่างดีไหมแล้วก็เดี๋ยวมาตรวจแฟ้มดูกันนะครับอุ้ยเดี๋ยวขอโชว์อันนี้ก่อนได้ไหมเพื่อนๆรู้จักไหมอ่ะมีใครรู้จักบ้างพิงกุคือทุกคนอยากรู้ว่าที่มาของชื่ออิงกุอ่ะแบรนด์อิงกุมันมาจากอะไรมันมาจากพิงกุคือพิงกุเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับเพนกวินแล้วมันจะไม่พูดภาษามนุษย์นะมันจะพูดภาษาแบบแวกกูอะไรของมันใช่ซึ่งตอนเด็กๆอ่ะอินมากมีอยู่ปีหนึ่งที่ไม่พูดภาษามนุษย์เลยพูดแต่ภาษาอิงกุแล้วหม่าเครียดมากหม่าบอกจะส่งไปหาหมอแล้วทำไมลูกฉันเป็นแบบนี้หลังจากนั้นหม่าก็เลยเรียกชื่อเล่นว่าพิงกุอะไรอย่างเงี้ยอิงกุพิงกุอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาเป็นชื่อแบรนด์อิงกุในปัจจุบันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดแฟ้มกันนะครับคือจะบอกว่าจริงๆแล้วรายละเอียดมันเยอะมากแต่เดี๋ยวเราจะสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันว่าเราเจออะไรที่น่าสนใจบ้างดีไหมเริ่มจากปี 1996 นะครับ อุ๊ยอันนี้น่าสนใจอ่ะเด็กกับดวงดาวนิตยสารแพรวนะครับที่ออกมาในปีที่อิงเกิดแล้วก็เขียนเกี่ยวกับว่าเด็กกับดวงดาวนะครับคือเด็กวันอังคารเด็กวันอังคารเก็บแบบว่าวันที่อิงเกิดด้วยอ่ะเด็กที่เกิดวันอังคารจะเป็นเด็กค่อนข้างใจร้อนโมโหง่ายดูเป็นเด็กเจ้าอารมณ์หรอเวลาจะเอาอะไรจะต้องเนรมิตเอาให้ได้ดั่งใจจริงๆมันแอบตรงนะเนี่ย คุณแอบตรงนะเนี่ยอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าน่ารักอ่ะไม่เคยดูรูปเก่าๆเลยอ่ะอันนี้คืออนุบาลเลยครับอนุบาลปีแรกที่เข้าร่วมฤดีคืออิงเข้าร่วมฤดีตอนอนุบาลก็คือเบ็ดเสร็จอยู่ร่วมฤดีทั้งหมด13 ปีไม่เคยย้ายโรงเรียนเลยนะครับคือคนนี้ เราก็ Y2K อยู่นะเอาจริงๆ reading writing A science A ป .5 math B นะครับเป็นคนไม่เก่ง math เลยเป็นคนไม่เก่งเลขตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยคือจะเห็นเลยนะว่าทั้งชีวิตเนี้ย2 วิชาที่จะได้คะแนนห่วยที่สุดอ่ะคือเลขกับพละเลขกับพละจะ B ตลอดเลยที่เหลือคือ A ตลอดไม่เคยได้ B เลยมีแค่2 วิชาเนี้ยเก่งเท่ากับ B ไม่ได้ฉันเป็นเด็ก 4.0 จริงๆหม่าเป็นคนหรือหม่าป๊าเป็นคนที่ไม่ได้กดดันเรื่องการเรียนเลยนะครับแต่ว่าอิงไม่รู้ทำไมเป็นคนที่ผลักตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยตั้งแต่ขึ้นม.1 เป็นต้นไปคือตั้งใจเรียนมากแล้วก็พยายามได้ 4.0 ทุกเทอมให้ได้อะคือแบบไม่รู้ทำไมต้องทำให้ชีวิตเต้นลำบากขนาดนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันแบบไม่มีใครมากดดันด้วยนะคือไม่รู้ว่าที่โรงเรียนไทยมันเป็นยังไงนะแต่ว่าโอเคที่โรงเรียนอินเตอร์เนี่ยตั้งแต่ต้นเลยหลายคนจะมีเป้าหมายว่าจบจากโรงเรียนนี้ไปจะต้องไปเรียนต่อต่างประเทศเท่านั้นซึ่งจะมีน้อยคนมากๆเลยที่จะเรียนต่อที่ไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
หลายๆคนเขาก็จะปูทางชีวิตมาตั้งแต่ต้นเลยว่าฉันจะต้องเรียนอะไรเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายของการไปเรียนต่อต่างประเทศให้ได้คือตั้งแต่ขึ้นม.3 หรือว่าเกรด 9 เนี่ยก็คือต้องแพลนชีวิตแล้วว่าฉันจะต้องเทคคลาสอะไรบ้างจะต้องมี extra curricular activity อะไรบ้างถึงจะสามารถไปเรียนต่อต่างประเทศได้นะครับมันคือเป็นแพลนชีวิตตั้งแต่ตอนนั้นเลยอ่ะไม่ใช่แบบว่าคิด last minute ว่าอยากไปเรียนต่างประเทศแล้วก็จะไปได้เลยนะครับคือคอร์สที่ฟิกซ์เนี่ยจะมีอยู่ไม่กี่อันอย่างเช่นภาษาไทยคือทุกคนจะต้องเรียนภาษาไทยวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าครูแต่ละคนพูดภาษาไทยไม่ได้เลย หรือมันก็จะมีคอร์สบางอันที่ต้องเรียนmath อยู่ต้องเรียน science อยู่ต้องเรียนแต่ว่าแม้กระทั่ง math หรือว่า science เนี่ยยูก็จะต้องเลือกอีกว่ายูอยากจะเรียนระดับไหนใช่คือทุกอย่างขึ้นอยู่กับเด็กหมดเลยว่าอยากจะเลือกเรียนระดับไหนถ้ายูอยากจะไปเรียนต่อ arts อย่างเงี้ยยูก็อาจจะ take math หรือว่า take science ที่มันง่ายๆแล้วก็ไปหนักในด้าน arts แทนคืออิงว่าโรงเรียนอินเตอร์มันดีตรงที่ว่าเราสามารถเลือกเส้นทางชีวิตได้แล้วก็มันมีคลาสที่สามารถพาเราไปถึงจุดนั้นได้คือมันปูทางมาค่อนข้างชัดเจนคือวิชาที่อิงชอบมากเลยนะที่ enjoy มากเลยก็คือวิชา photography วิชาถ่ายรูปเรียนถ่ายรูปแล้วก็เรียนแบบว่าวิดีโอตัดต่อถ่ายรูปอะไรเงี้ยคือชอบมากแต่ว่าคือตอนนั้นก็คิดว่าเป็นแค่ฮอบบี้ไม่นึกว่าวันหนึ่งจะมาทำแบบว่าจริงจังนะ ใช่แต่ว่าจะมีอยู่แค่2วิชาที่แบบเรา struggle ที่สุดก็คือเลขกับ physical education หรือ PE นะคะพละก็คือเป็นวิชาที่แบบเกลียดครูพละมากเลยทุกปีแบบว่าจะต้องไปเถียงกับครูว่าแบบเธอเกลียดให้ฉันอีกนิดนึงไม่ได้หรอฉันอยากได้ A มากเลยวิชานี้อะไรอย่างเงี้ยฉันไม่เคยได้ A วิชาพละเลยอะเคยแบบไปเรียน summer school ด้วยนะคือร่วมดีเขาจะมีสอนเป็น summer school ด้วยสำหรับใครที่อยากจะเรียนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็เลยเรียน summer school PE อย่างเดียวเพื่อที่จะตีสนิทครูแล้วก็สุดท้ายได้ B บวกคือเทอมนี้เลยแหละจำได้ว่าเนี่ยเรียนซัมเมอร์สกูลเทอมนี้แล้วก็สุดท้ายได้ B บวกก็คือแบบงอนครูมากว่าฉันอุตส่าห์เสียสละปิดเทอมใหญ่ของฉันเพื่อมาเรียนพละกับคุณแต่คุณให้ฉัน B บวกโอเคไม่เป็นไรกีฬาเลยครับคือเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่เขาจะเปลี่ยนทุกเดือนนะครับก็คือเดือนนี้ว่ายน้ำเดือนหน้าบาสเกตบอลเดือนถัดไปซ็อกเกอร์ก็เปลี่ยนวนไปเรื่อยๆครับวิชาแต่ว่ายังไม่ทันเก่งเลยแล้วคือไม่เก่งอะไรเลยยกเว้นว่ายน้ำเพราะว่าอยู่ทีมว่ายน้ำครับอยู่ทีมว่ายน้ำโรงเรียนก็เลยจะว่ายน้ำเก่งอย่างเดียวแต่อย่างอื่นคือทำไม่เป็นเลยอะไรที่มีลูกบอลเข้ามานะคือหม่าบอกว่าสมัยก่อนนะอิงเล่นฟุตบอลเยอะมากเลยนะแต่ว่าลูกบอลมาอิงจะวิ่งหนีลูกบอลใช่ อีกวิชาหนึ่งอะที่ struggle ตลอดก็คือภาษาไทยนะครับคืออันนี้เห็นว่าได้ A แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะวิชาภาษาไทยมันไม่ได้เรียนยากคือเขาไม่ได้สอนลึกมากนะครับคือภาษาไทยของเด็กอินเตอร์จะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่แต่ว่าจริงๆอิงถือว่าเป็นคนที่พูดภาษาไทยโอเคมากๆเลยนะสำหรับเด็กอินเตอร์คือเพื่อนอิงบางคนน่ะพูดไม่ได้เลยคือที่บ้านพูดภาษาอังกฤษด้วยก็เลยยิ่งไม่ได้ภาษาไทยจบมาคือไม่ได้ภาษาไทยเลยซึ่งถ้าเกิดเด็กอินเตอร์คนไหนดูอยู่นะครับอิงแบบขอร้องเลยว่าให้ตั้งใจเรียนภาษาไทยเอาไว้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเรียนจบไปอ่ะเราต้องกลับมาทำงานที่ประเทศไทยเราต้องใช้ภาษาไทยในการพรีเซนต์งานกับลูกค้าต่างๆนานาคือมันสำคัญมากๆนะครับ อ่านออกอ่านออกไหมอ่านออกแต่ว่าเขียนยากมากสะกดคำไม่เป็นเลยครับแล้วก็พิมพ์ไทยไม่เป็นด้วยนะเมื่อก่อนต้องมานั่งเรียนพิมพ์ไทยตอนมาทำงานนี่แหละแต่ว่าพูดโอเคพูดพรีเซนต์งานได้อะไรได้แต่ว่าเรื่องเขียนเรื่องอ่านอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับถึงทุกวันนี้เองยังไม่รู้เดือนไทยทั้ง12 เดือนเลย สิ่งที่ชอบเกี่ยวกับโรงเรียนอินเตอร์นะคือยิ่งใหญ่ทุกเทศกาลและมีทุกเทศกาลเข้าใจไหมคือแบบว่าเทศกาลเกาหลีก็โอเคเทศกาลอินเดียนเทศกาลคือญี่ปุ่นคือได้ทุกเทศกาลแล้วเราก็จะเซเลบรตตลอดเวลามีทุกอาทิตย์จะต้องมีสัก1เทศกาลนะเป็นอะไรที่แบบเอนจอยมากเกี่ยวกับโรงเรียนอินเตอร์แต่ว่าที่โรงเรียนมันก็จะมีเทศกาลเยอะนะครับแบบหลายๆคนอาจจะตกใจว่าจริงๆแล้วเราก็มีวันไหว้ครูเหมือนกันนะเป็นอะไรที่ครูไทยแบบนำเสนอมากๆเลยว่าโรงเรียนอินเตอร์เราก็มีวัฒนธรรมไหว้ครูเหมือนกันนะครับอะไรเราไปไหว้ครูฝรั่งเลยแล้วครูฝรั่งก็จะตกใจมากว่าทำไมเด็กจะทำอะไรเด็กจะลงไปกราบฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ยครูฝรั่งก็จะนั่งแบบเก่งๆนิดนึงว่าเฮ้ยแกมันคืออะไรวะอะไรอย่างงี้แต่ว่ามีอยู่ปีนึงอ่ะวันไหว้ครูเขามีประกวดคือปกติจะแบบไม่สนอะไรเลยแบบวันไหว้ครูไหว้อีกแล้วหรออะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เป็นคนแข่งขันสูงมากเลยพอปีนึงอ่ะเขาประกวดว่ามีรางวัลไหว้สวยก็เลยแบบมาแล้วแล้วก็ซ้อมไหว้ทุกวันจนได้รางวัลที่1ปีนั้นภูมิใจมากว่า
ได้รางวัลไหว้ครูสวยงามอันดับหนึ่ง แต่ว่าสงกรานต์จะสนุกเพราะว่าทุกคนจะไปซื้อน้ำอย่างเงี้ยที่แคเฟ่เทเรียแล้วก็จะเจาะรูข้างบนแล้วก็จะฉีดใส่ทุกคนเลย จนแบบครูใหญ่โมโหแล้วก็แบนขวดน้ำเลยวันสงกรานต์คือห้ามมีขายน้ำเลยที่แคเฟ่เทเรีย โอ้จะมีวีรกรรมด้วยแหละมันจะมีอีกactivity หนึ่งที่เรียกว่า Games Day นะครับคือกีฬาสีทีเนี้ยมันก็จะแข่งกันตามชั้นอีกแล้วแบบว่าแต่ละชั้นก็จะเป็นสีของตัวเองใช่ไหมซึ่งปีแรกที่อิงแข่ง Games Day คือเกรด 6 ซึ่งปีนั้นอิงได้สีดำทีมชื่อว่า Black Dot คือทั้งเกรด 6ชื่อว่าทีม Black Dot นะครับแล้วก็คือด้วยคำที่หม่าทำลงพิมพ์ใช่ไหมที่บ้านอิงก็เลยให้หม่าปริ้นสติกเกอร์สีดำๆเป็นจุดดำเป็น Black Dot มาซึ่งหม่าปริ้นมาเยอะมากหม่าปริ้นแบบเป็นคันรถอะเพราะว่าแบบลูกฉันเป็นเกมเดย์แรกของลูกของฉันจะต้องแบบว่าจัดเต็มให้ลูกก็เลยมาเป็นคันรถเลยแล้วก็พอไปถึงโรงเรียนอิงก็เอาไปแจกแบบแต่ละห้องใช่ปะแล้วเด็กอะด้วยความเป็นเด็กป.6 อะทุกคนเอาสติกเกอร์แปะแบบทั่วโรงเรียนอะทุกเสาทุกประตูทุกกำแพงผนังแบบว่าจะมีสติกเกอร์แบล็กดอทอะแล้วแม่บ้านก็คือร้องไห้นะครับคือทั้งโรงเรียนคือแบบอยู่ในคริสิสว่าโรงเรียนรุ่นไม่ดีกลายเป็นโรงเรียนที่มีแต่สติกเกอร์สีดำอยู่ทุกที่ ถึงทุกวันนี้ยังไม่มีใครรู้เลยว่าใครเป็นต้นเหตุของการเอาสติกเกอร์มาใช่แล้วหลังจากนั้นเขาก็แบนสติกเกอร์ตลอดกาลเลยคือตอนขึ้นเกรด 9 เนี่ยอิงก็อยากจะเป็นประธานชมรมอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับจิตอาสาหรือว่า community service นะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะดีกับพอร์ตมากๆเลยตอนยื่นมหาลัยนะครับแต่ตอนนั้นเกรด 9 คือเด็กมากๆส่วนใหญ่คนที่ได้เป็นประธานก็จะอยู่เกรด 11 เกรด 12 กันทั้งหมดแล้วอิงก็เลยคิดอยู่นานมากว่าจะทำยังไงดีก็เลยสร้างชมรมของตัวเองขึ้นมาเลยนะครับเป็นชมรมจิตอาสาชื่อว่า MCSR นะครับแล้วก็ช่วยเหลือเด็กในประจวบคีรีขันธ์นะครับช่วยสร้างโรงเรียนให้เขาช่วยสร้างแบบแท้งน้ำสร้างห้องเรียนต่างๆนะครับก็เลยเถียงอยู่กับครูนานมากเพราะว่าครูไม่ยอมให้สร้างชมรมใหม่เพราะเขาบอกว่ามันมีชมรมเยอะแล้วในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราแบบดื้อมากตอนนั้นอะดื้อมากๆแล้วก็เลยหาเพื่อนมาหลายๆคนแล้วก็มาช่วยกันคอนวินส์ครูจนสุดท้ายครูก็ให้ตั้งชมรมนี้ขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เป็นชมรมที่แบบว่าฮอตฮิตมากๆเลยแบบดีใจมากๆเลยแบบสมาชิกเยอะมากๆนะครับแล้วก็ทำเสื้อมาขายคือเป็นคนที่ชอบค้าขายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเอาจริงๆมีคนช่วยมาขายเยอะแบบว่าชวนปันนะครับปันก็มาช่วยแบบเป็นโมเดลให้ก็ขายเสื้อได้เยอะนะครับเบสได้หลายแสนเกือบล้านอยู่นะแล้วก็เอาไปสร้างพวกห้องเรียนพวกแทงน้ำต่างๆให้โรงเรียนพวกนี้นะครับคือเป็นคนที่ชอบค้าขายเป็นคนที่ชอบดีลแบบขายของตั้งแต่เด็กเลยตอนสมัยป .1 เกรด 1จำได้เลยว่าทำนำบัตรไปขายเพื่อนเพราะว่าหมาทำลงพิมพ์ไงเราก็เลยปริ้นนำบัตรได้แล้วเราก็แบบทำนำบัตรของตัวเองมีหน้าของเราแล้วก็มี description น่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่านี่นะถ้ายูอยากได้นำบัตรเดี๋ยวไอทำให้ยูเลยนะแล้วก็คิดแค่5ใบ100 บาทซึ่งแพงมากตอน5 ใบ 100 บาทแล้วแบบเพื่อนแต่ละคนก็ต้องแบบกลับไปที่บ้านไปวอนขอพ่อแม่ขอ100 บาทขอ100 บาทดูอาทิตย์นั้นรวยเลยคือแบบแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเองเลยเพราะว่าให้กราฟิกที่บริษัทมาทำนำบัตรแล้วก็ปริ้นให้เสร็จสับนะครับป .1 จำได้แม่นเลยป .3 ทำเว็บไซต์ห้องทำเองรู้สึกว่าห้องฉันมันจะต้องเลิศกว่าห้องคนอื่นฉันจะต้องทำเว็บไซต์ให้ห้องแล้วก็เข้าไปดีไซน์เว็บเองทำทุกอย่างเองหมดเลยตอนนั้นป .3 แล้วก็ร้ายมากคือแจก URL ทุกคนก่อนใช่ไหมวันที่แบบเว็บไซต์อัพแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็บอกทุกคนว่าเดี๋ยวคืนนี้จะมีประกาศ announcement ใหญ่บนเว็บแล้วก็กลับไปบ้านพิมพ์ว่าการบ้านทั้งหมดของคืนนี้ไม่ต้องทำแล้วครูยกเลิกแล้ววันรุ่งขึ้นไม่มีใครทำการบ้านมาเลยแล้วครูตกใจมากแล้วทุกคนเด็กก็แบบอ้าวก็เห็นบอกบนเว็บไซต์นี่ว่าไม่มีการบ้านส่งอะไรเงี้ยแล้วครูแบบเว็บไซต์อะไรฉันไม่รู้เรื่องเว็บไซต์อะไรเลยแล้วเขาก็ตามมาเจอที่อิงว่าอิงเป็นคนทำเว็บไซต์แล้วก็ตอนนั้นก็คือแบบว่า in trouble เลยโดน detention เลยวิรกรรมมากจริงๆเป็นเด็กเรียน ไม่จริงๆอิงกิจกรรมเยอะมากเป็นเด็กกิจกรรมเยอะมากๆเป็นประธานห้องทุกปีเลยตั้งแต่อยู่elementary school ก็เป็น student council มาตลอดแล้วก็เป็นประธานห้องตลอดจนจบม .6 เลยครับอีกอันนึงที่แข่งเรื่อง creative มากๆเลยก็คือเราเรียกว่า knowledge bowl มันจะเป็นการแข่งขันแบบระดับชั้นที่แบบแต่ละชั้นจะต้องส่งตัวแทนที่คิดว่าแบบหัวกะทิที่สุดแล้วก็มาแข่งเล่นเกมตอบคำถามแต่ว่ามันจะเป็นการแข่งขันแบบว่ายิ่งใหญ่ในฮอลล์ใหญ่เลยทั้งโรงเรียนจะต้องมาแล้วก็แต่ละชั้นจะส่งตัวแทนไปประมาณ5 คนซึ่งอิงก็เคยปีหนึ่งแล้วก็ปีที่ชนะภูมิใจ
ใจมากแต่ละปีเขาก็จะมีธีมมีปีหนึ่งอ่ะอิงจัดเป็นธีม Air Hostess ก็คือรู้เลยว่าเป็นแบบแก๊งกระเทยเป็นคนทำแน่นอน โปรเจกต์เนี้ยทุกคนก็จะแบบเต้นไปจนถึงเวทีแล้วก็พาคน5คนที่แบบว่าเป็นตัวแทนชั้นขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ไปแข่งขันกันซึ่งปีนั้นอิงชนะปีนั้นแบบภูมิใจมาก แต่ตอนนั้นที่ชนะก็เหมือนจำได้ว่าตอนนั้นอยู่ม.2 แข่งกับม.1 กับเกรด6ใช่ไหมเป็นรุ่นพี่ ก็สมควรจะชนะอยู่แล้ว กิจกรรมเยอะเพราะว่าการที่เราจะเข้ามหาลัยอเมริกาได้เนี่ยแบบมหาลัยท็อปเราจะต้องเป็นเด็กที่มีกิจกรรมรอบด้านมากๆจริงๆอะเรื่องดนตรีเรื่องกีฬาเรื่องอาร์ตจริงๆไม่ใช่แค่อเมริกานะแต่ว่าอังกฤษด้วยมหาลัยท็อปของโลกอะเขาจะไม่ได้ดูแค่บุคคลว่าเขาเรียนเก่งมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าสุดท้ายแล้วเกรดมันแค่เกรดอะทุกคนเรียนเก่งได้ทุกคน 4.0 ได้หมดอะแต่ว่ามันจะต้องสร้างความเป็นตัวตนสร้าง differentiate ตัวเองออกมาจาก peers หรือว่าจากคู่แข่งและกันคนอื่นๆให้ได้เพราะฉะนั้นยูจะทำอย่างนั้นได้ไงก็ผ่านกิจกรรมเสริมนะครับพวกดนตรีกีฬา passion hobby ต่างๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่กดดันนะแต่ว่าอิงว่ามันก็ทำให้เราได้ explore สิ่งที่เราชอบด้วยเครื่องแต่งกายคือระเบียบน้อยมากทำสีผมอะไรจะตัดยังไงจะแต่งตัวอะไรยังไงก็ได้มีแค่ปีท้ายๆที่แบบมี principle ที่ค่อนข้างstrict นิดนึงเรื่องนี้ก็คือผู้หญิงกระโปรงต้องอยู่ตรงข่าวอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แค่นั้นเลยแล้วก็ชุดแต่งกายแม้แต่ยูนิฟอร์มโรงเรียนนะบางคนก็เอาไปตัดเย็บอะไรเพิ่มให้มันแบบว่าดูเก๋ขึ้นเดฟขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ไม่ได้เลยกระโปรง หรอ ออก โอ้โห ห้ามซอยผมห้ามซอยต้องเป็นแบบ แรงมาก ตรงเท่านั้น หรอ สูงแล้วจะไม่บังเพื่อนข้างหลังเลยมองไม่เห็น จริงเหรอ คือมันมีข้อดีข้อเสียอิงเคยดีเบตเรื่องนี้ด้วย มันมีข้อดีข้อเสียของการที่เราต้องมียูนิฟอร์ม คือการมียูนิฟอร์มมันดีตรงที่ว่ามันสร้างคอมมูนิตี้ได้ดี แล้วก็มันบ่งบอกให้โลกภายนอกรู้ว่าฉันเป็นเด็กนักเรียนนะ แล้วฉันเป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนนี้อะไรเงี้ย แต่ว่าอิงว่าการที่เราปล่อยให้เด็กมีฟรีดัมมากขึ้นในการตัดผมแต่งสีผมในการแต่งตัวมากขึ้นอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เขาแบบมีตัวตนของตัวเองมากขึ้นเอ็กซ์เพรสตัวเองผ่านการแต่งตัว มันก็ดีนะ มันทำให้เขามีฟรีดัมมากขึ้น มีครีเอทีฟในการทำสิ่งที่อยากทำอย่างโรงเรียนไทยต้องแบกกระเป๋า หนัก หนั มาก ๆใส่หนังสือโดยอินเตอร์เคิร์ฟสามารถเก็บไว้ที่โรงเรียนได้มาอยู่ก็ต้องแบกเหมือนกัน เก็บไว้ที่โรงเรียนเขามีล็อกเกอร์ทุกคนจะมีล็อกเกอร์ส่วนตัวแล้วก็จะมีการแบบว่าซื้อล็อกเกอร์กันด้วยนะว่าวันนี้ห้องฉันอยู่ชั้น5ซะส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นฉันจะไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ล็อกเกอร์อยู่ชั้น5แล้วก็แลกกันหรือว่าแบบมีการแบบว่าแลกเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ใช่จะได้ล็อกเกอร์ที่ใกล้ห้องเรียนตัวเองมากที่สุด ไม่มี แล้วก็โดนขโมย หรอแล้วถ้าโดนขโมยเราต้องจ่ายเงินไหมก็ต้องซื้อมา ไม่ โรงเรียนอินเตอร์ไม่ซื้อหนังสือจะเป็นการเช่าไม่เสียตังค์คือรวมอยู่ในค่าเล่าเรียนแล้วแหละก็คือไปที่บุ๊กสตอร์ซึ่งเป็นหอเก็บหนังสือของที่โรงเรียนแล้วก็เราก็เอาเนี่ยคอร์สของเราปีนี้ให้เขาแล้วเขาก็จะเช็คหนังสือเอามาให้เราหมดเลยว่าปีนี้เราต้องเรียนอะไรแล้วก็เอามาให้หมดแต่ว่าเด็กสมัยนี้โชคดีนะทุกอย่างคือ PDF แล้วป่ะหรือว่าเป็นออนไลน์ป่ะ เดี๋ยวนี้เขาเรียน iPad ใช่เดี๋ยวนี้เขาแบบแล้วโรงเรียนไทยใช้คอมในห้องไหมครับ มีแค่ห้องคอมแล้วก็ถ้าใช้ก็ อ้าวเหรอ อันนี้คือแบบว่าทุกคนมีคอม ใช่ขึ้นเกรด 9 ม 3 ก็ทุกคนต้องมีแล็ปท็อปแล้วก็เรียนในห้องก็คือใช้แล็ปท็อปเรียนไปด้วยพูดถึงอาหารการกินของเด็กอินเตอร์ใช่ไหมคือจริงๆโรงเรียนอินเตอร์บางที่อาหารน้อยมากคือจะเป็นอาหารที่แบบเขาเซตมาให้แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่าอาหารที่ร่วมดีค่อนข้างจอยมากเลยเป็นโรงเรียนอินเตอร์ที่อาหารดีมากคืออาหารไทยเยอะอาหารญี่ปุ่นอาหารฝรั่งคืออาหารเยอะมากมันจะมีฝั่งที่เป็นบุฟเฟ่ด้วยสำหรับใครที่แบบจ่ายสำหรับบุฟเฟ่แต่ว่ามันก็จะมีฝั่งที่เป็นร้านอาหารทั่วไปด้วยครับก็จะเติมเงินใส่บัตรนักเรียนแล้วก็เอาไปซื้อได้คือตอนอยู่ร่วมดีมันก็จะมีก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดอาหารตามสั่งผัดกะเพราไข่เจียวอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรแบบว่าส้มตำน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีหรือมีเองไม่รู้ ไม่รู้เหมือนไม่มีนะ คือหลายคนอาจจะชอบคิดว่าเด็กอินเตอร์จะมีการแบบอวดความรวยอะไรอย่างงี้กันใช่ไหมแต่อิงบอกเลยนะอิงเป็นตัวแทนของเด็กอินเตอร์ทุกคนไม่ได้หรอกแต่ว่าพูดจากประสบการณ์ตัวเองสิ่งที่ตัวเองเห็นแล้วก็เพื่อนกลุ่มตัวเองแล้วกันคือไม่มีใครอวดอะไรกันเลยแบบถึงขั้นที่ว่าทุกวันเนี้ยแบบเพิ่งรู้ตอนอยู่มหาลัยปี 2ว่าเพื่อนสนิทที่สุดสมัยมัธยมนะยิ่งใหญ่โตที่ไหนแบบทำอสังหาแบบรวยมากเลยเพิ่งมารู้แบบตอนอยู่มหาลัยว่าพ่อแม่เขาทำอะไรแล้วก็เรื่องการแต่งตัวเรื่องอะไรเงี้ยไม่มีการมาอวดอะไรกันเลยอย่างมากก็มันสวยมากเลยเธออะไรเงี้ยแต่ไม่มีใครมาแบบว่า
วันนี้ฉันถือกระเป๋าใหม่มานะเธอสังเกตหรือยังอะไรเงี้ยไม่มีเลยไม่มีเรื่องแบบนี้เลยคืออิงว่าด้วยความที่หลายๆคนโตมาแบบนั้นอ่ะมันก็เลยไม่ได้มีความที่จะต้องมาอวดกันหรือว่ารู้สึก insecure ที่ตัวเองจะต้องแบบ proof อะไรบางอย่างให้กันและกันอ่ะมันแค่ใช้ชีวิตคือหลายๆคนที่ดูคลิปอิงอ่ะก็จะรู้ว่าอิงเป็นคนบ้าจดตารางมากๆคือเวลาอิงใน1วันจะต้องลงไปรายชั่วโมงเลยว่าชั่วโมงนี้ทำอะไรชั่วโมงนี้ทำอะไรคือแบบถามน้องคิมได้เลยก็คือเป็นคนบ้าจัดตารางมากแต่ว่าอิงเพิ่งมารู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนบ้าจัดตารางมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วทุกคนดูลงไปรายชั่วโมงเลยว่าชั่วโมงนี้กินข้าวเสร็จต้องไปทำอะไรต่ออะไรเงี้ยครับคือในวันหนึ่งนะเริ่มเรียน7 โมงเช้าเป็นประธานห้องก็ต้องไปเร็วใช่ไหมเพราะว่าต้องไปเช็คชื่อทุกคนเรียนเสร็จบ่าย2 โมงครึ่ง3 โมงก็จะเริ่มกิจกรรมแล้วบางวันก็จะว่ายน้ำวอเตอร์โปโลเพราะอยู่ทีมโรงเรียนทีมกีฬาโรงเรียนแล้วก็หรือไม่ก็ร้องเพลงเป็นออร์เคสตราอยู่แบนด์เล่นแซกโซโฟนแล้วก็ถ้าวันไหนไม่ได้ทำกิจกรรมพวกนั้นอ่ะก็จะต้องรีบกลับบ้านเรียนพิเศษอย่างเช่นเรียนภาษาไทยเรียนเลขเพราะว่าไม่เก่งเลขต้องเรียนเลขเคยเรียนไวโอลินอยู่แป๊บนึงแล้วก็คือกิจกรรมเยอะมากแล้ววันไหนที่กลับบ้านเลยเราไม่มีกิจกรรมเลยจะรู้สึกผิดมากๆวันนั้นจะรู้สึกแบบว่าฉันไม่ได้ทำอะไรกับชีวิตเลยโอ้ป๊ามาไม่เคยฟอร์สอะไรเลยแต่ว่าเป็นคนอยากทำด้วยความที่พอขึ้นเกรด 9 ปุ๊บนาฬิกาทรายมันเดินแล้วว่าเรามีเวลา3 ปีครึ่งเพื่อที่จะสร้างโปรไฟล์ของตัวเองให้ดีเพื่อที่จะเข้ามหาลัยให้ได้ตอนนั้นก็คือทุ่มเต็มที่กับกิจกรรมทุกอย่างเลยก็เลยเอนจอยกับการทำเพราะว่ามันคือหนึ่งในสิ่งที่เราต้องทำเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของเรามากกว่าเล่มนี้คือโปรเจกต์ตอนม.2 ของอิงนะครับตอนเกรด 8คือมันจะเป็นเรื่องราวชีวิตอุ๊ยเห็นไหม98 A บวกภูมิใจคือมันจะเป็นไดอารี่เรื่องราวของชีวิตของอิงนะครับที่เขียนเรื่องหลายๆอย่างเกี่ยวกับชีวิตคือไดอารี่เนี้ยเรียกว่า A to C นะครับก็คือให้เล่าเรื่องราวชีวิตผ่านอักษร A ถึง Z นะครับอย่าง A เนี่ยก็จะเรียกว่า Amazing Thailand คือทริปที่ฉันเคยไปเที่ยวเกาะกูดมามีนั่งเครื่องบินเห็นไหมแบบตอนเด็กๆก็จะเป็นเรื่องราวที่ทั้งหมดเกี่ยวกับชีวิตของอิงแหละที่อิงมานั่งเขียนออกมาเป็นเรื่องแล้วก็ทำเป็นสครับบุ๊กอย่างนี้นะครับแต่ละหน้าก็จะมีธีมของมันซึ่งตอนนั้นทำนานมากแล้วก็จะทำเป็นเล่มนี่ดูสีน่ารักมากเลยอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีเรื่องอะไรน่าเล่าบ้างเดี๋ยวนะคือจริงๆมันน่าเล่าทุกเรื่องเลยอ่ะอันนี้อุ๊ปส์ชื่ออุ๊ปส์นะครับคือสมัยก่อนช่วงซัมเมอร์อิงจะไม่ค่อยอยู่นิ่งเหมือนกันอีกแล้วคือช่วงซัมเมอร์อิงก็จะไปเรียนที่อเมริกาตอนไปอยู่เนี่ยก็ไปคนเดียวเลยไปอยู่หอที่ UCLA เลยแล้วก็ไปเรียนคอร์สต่างๆประมาณ2 เดือนนะครับแล้วก็ไปเจอเพื่อนใหม่ๆคือไปคนเดียวเลยแล้วก็มันจะมีอยู่ครั้งนึงที่ไม่เคยซักผ้าเองมาก่อนในชีวิตแล้วก็ตอนเกรด 6มั้งที่ไปแล้วก็ใช้เครื่องซักผ้าไม่เป็นแล้วก็เราต้องไปแบบเอาตัวรอดที่ดอมของเขานะครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าต้องใส่น้ำยาซักผ้าเท่าไหร่แล้วเราเทลงไปแบบครึ่งขวดเพราะนึกว่าต้องใช้เยอะแล้วปรากฏว่ามันระเบิดออกมาระเบิดแบบทั้งห้องเขาคือเป็นน้ำท่วมเป็นฟองหมดเลยแล้วก็ต้องเรียกแม่บ้านมาแล้วก็คือแบบตอนนั้นคืออายมากว่าเด็กอะไรใช้เครื่องซักผ้าไม่เป็นแต่ว่าตอนที่ไปอเมริกาครั้งแรกไป UCLA มันก็ culture shock อยู่นะหลายคนชอบคิดว่าเด็กอินเตอร์เรียนอินเตอร์มาทั้งชีวิตไปอเมริกาก็น่าจะคุ้นชินกับทุกอย่างอะไรเงี้ยคือมันก็คุ้นชินในบางแง่นะแต่มันก็จะมีบางอย่างที่เราแบบมันเป็นอย่างนี้จริงๆหรออะไรเงี้ยอย่างเช่นเรื่อง culture การทิปใช่ไหมเราก็แบบทิปไม่เป็นหรือว่า culture การเปิดประตูให้กันเราก็ไม่เคยเลยอะไรเงี้ยคือเอาจริงๆนะ summer school พวกเนี้ยหลายคนไปเพื่อไปเที่ยวไปใช้ชีวิตโอ้ยซัมเมอร์นี้ฉันได้อยู่อเมริกาอะไรเงี้ยแต่นี่คือไปแบบเรียนจริงจังมากคือคลาสครูยังไม่ได้จริงจังในการเกรดเลยแต่เราจริงจังในการทำ assignment มากๆเลยจำได้เลยว่าครูคนนี้เป็นครูสอน communication ที่ Georgetown แล้วเราเขียนเอเซ่ส่งเขาเอเซ่แรกดีมากเขาประทับใจมากเขาแบบขึ้นมาหาเลยหลังจากคลาสเลิกเขาบอกว่าเขาไม่เคยเจอใครที่อายุเท่านี้แล้วเขียนได้สวยภาษาดีขนาดนี้มาก่อนแล้วเนื้อหาแบบเพอร์เฟกต์มากฉันดีใจมากเลยเขาบอกว่าถ้ายูจะเข้ามหาลัยเมื่อไหร่ให้ทักมาเลยนะเดี๋ยวไอจะเขียนนู่นนี่นั่นให้อยู่หมดเลยอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นอยู่เกรด 8เอาอะไรมาขึ้นมหาลัยเข้ามหาลัยก่อนแต่ว่าคือเขียนเอเซ่ให้เขาแบบเยอะมากแล้วทุกอันออกมาเขาชอบมากแล้วก็เลยภูมิใจมากแล้วเขาคงตกใจด้วยว่าเด็กไทยที่ไม่เคยอยู่อเมริกามาก่อนทำไมถึงเขียนออกมาได้ดีขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณการศึกษาของเรื่องดีๆสิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับ culture โรงเรียนอินเตอร์นะคือบางคนพ่อแม่โดยเฉพาะแม่เขาเรียกว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์มอมก็คือจะอยู่โรงเรียนทั้งวันเฝ้าลูกแล้วก็บงการทุกอย่างของชีวิตถึงขั้นที่แบบ
ไปนั่งกินข้าวกับครูทุกคนเพื่อที่จะว่าเกรดลูกฉันแบบง่ายๆหน่อยนะอะไรอย่างนี้หรือว่าลูกฉันบอกฉันว่าเขาอยากเป็นประธานชมรมนี้ในปีนี้นะหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะไปเป่าหูคุณครูตลอดอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยแฟร์อิงก็ไม่ค่อยชอบอิงว่าแล้วเด็กมันเครียดด้วยนะบางคนเด็กเครียดมากๆเด็กที่พ่อแม่บงการทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตอ่ะเขาไม่มีฟรีดอมในการทำอะไรเลยแต่ว่าบางคนเพรสเชอร์เยอะเกินไปอิงบอกเลยว่าช่วงวัยเด็กอ่ะมันผ่านไปเร็วมากแล้วเราไม่สามารถย้อนกลับไปวัยนั้นได้แล้วอยากให้ปล่อยลูกได้ใช้ชีวิตบ้างนะครับให้เขาได้เอนจอยอะไรที่อยากทำคือเอาตอนที่อิงอยู่แล้วกันตอนนี้มันอาจจะสูงกว่านั้นไปอีกนะครับคือตอนที่อยู่ตอนนั้นเทอมละเกือบ 300,000 ก็คือปีละประมาณ 600,000 แต่ตอนนี้ทุกอย่างน่าจะแพงขึ้นหมดแล้วอย่าแบบยึดเรทนี้นะครับเช็คเรทการ์ดใหม่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เขาแข่งขันมากเลยนะการจะเอาลูกเข้าโรงเรียนอินเตอร์แข่งขันสูงมากแบบคนรู้จักคนนึงอ่ะลูกเขาต้องเปลี่ยนสัญชาติเลยนะเพราะว่าโรงเรียนนั้นอ่ะมีโควต้าเด็กไทยเต็มแล้วต้องเป็นเด็กนอกเท่านั้นก็เปลี่ยนสัญชาติเลยเพื่อที่จะเข้าไปเรียนที่นั่นมีเคสแบบนี้เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนวันนี้ก็จริงๆแฟ้มเยอะมากเลยอะเราแบบโกตูได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าไม่งั้นวิดีโอจะประมาณ5 ชั่วโมง ก็หวังว่าทุกคนจะได้เห็นแบบว่าเรื่องราวชีวิตของเด็กที่เรียนอินเตอร์มาตั้งแต่เกิดมากขึ้นนะครับจริงๆเราก็อาจจะอยู่ในบับเบิ้ลนะอิงว่าอยู่ในบับเบิ้ลแล้วก็ไม่ได้เข้าใจวัฒนธรรมหรือสังคมไทยมากเท่าไหร่จนไปเรียนมหาลัยแล้วถึงจะเข้าใจสิ่งพวกนี้มากขึ้นแล้วก็ appreciate ความเป็นไทยมากขึ้นนะครับก็จริงฝากไว้เลยสำหรับใครที่เรียนอินเตอร์หรือว่าพ่อแม่คนไหนที่อยากจะส่งลูกไปเรียนอินเตอร์อย่าทิ้งความเป็นไทยนะครับให้ลูกได้เรียนภาษาไทยพูดภาษาไทยให้เก่งเขียนภาษาไทยให้เก่งนะครับมันเป็นสกิลที่สำคัญมากๆสุดท้ายแล้วลูกของคุณก็ต้องกลับมาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ที่เมืองไทยนะครับทุกวันนี้ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อิงอยากจะเก่งภาษาไทยมากกว่านี้เยอะเลยครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็สนิทกันมากขึ้นนะครับ วันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย